นี้ขนมเทียนไส้หวานซึ่งเราสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ร้านค้าก็ใส่ใจมากอันนี้เราสั่งซื้อมา2 รอบแล้วอันนี้จะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเพราะว่าคงกินไม่ไหวเป็นอาหารมื้อเย็นนี้แล้วก็ร้านกะอันนี้จะกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็นี่น่ากินไหมเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรากินไปแล้วพอซื้อมาปุ๊บหิวก็เลยกินเลยอร่อยมากขนมปังเกลือคืออร่อยจนแบบเหมือนอยากซื้อมากินอีกซื้อสัก3 ชิ้นเลยนี่เสนอโอเคอยากให้ดูชื่อร้านก่อนร้านธรรมดาแสนพิเศษร้านนี้เราไปกินมาบ่อยมากแต่ยังไม่เคยรีวิวนะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีวิวให้เพื่อนมันเป็นร้านที่เราว่าอาหารอร่อยแล้วก็แบบพิเศษจริงๆแล้วทีนี้วันนี้เขามาจัดงานเห็นแบบเหมือนเจอตอนที่จะกลับบ้านแล้วก็ชิ้นนี้ราคา80 บาทอร่อยมีเป็นคุกกี้โอเป็นคนหลงรักกล่องเหล็กแบบนี้แหละแต่ว่าที่หลงรักมากกว่าคือข้างในคุกกี้ที่เราชอบมากดูสิความจุยซี่ความฉ่ำของเขาคือฉ่ำมากนี่อร่อยจุยซี่แบบชุ่มนมชุ่มเนยก็มีแต่ขนมทั้งนั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวจะให้ดูแกะให้ดูว่าข้าวไก่ต้มน้ำปลาที่เราบอกว่าพิเศษมาก